เด็กทารกที่รอดชีวิตมาได้ราวกับปาฏิหาริย์เติบโตมาเป็นเด็กน้อยที่ตั้งใจบรรพชาเป็นสามเณรโดยพระสารีบุตรเป็นพระอุปชฌาย์ให้จนบรรลุอรหันต์ตั้งแต่ปลงผมเสร็จได้ออกไปบำเพ็ญธรรมที่ห่างไกลพร้อมกับภิกษุอีก30รูปแต่ก็ยังพบเหตุการณ์ร้ายโจร500เอาตัวไปหมายจะจับบูชายันให้เทพที่ตนนับถือเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในสามเณรสังกิจจะอรหันต์น้อยผู้ปราบโจร500ให้ยอมสยบค่ะเนิ่นนานมาแล้วณกรุงสาวัตถีแคว้นโกศลในขณะนั้นเองธิดาเศรษฐีของตระกูลมั่งคั่งคนหนึ่งได้สิ้นชีวิตลงขณะตั้งครรภ์เป็นที่โศกเศร้าของบิดามารดาญาติพี่น้องเป็นอันมากและได้นำร่างของนางไปฌาปนกิจณเชิงตะกอนตามประเพณีในขณะที่ไฟกำลังลุกท่วมเชิงตะกอนอยู่นั้นสับเปลือที่กำลังควบคุมการเผาศพอยู่เห็นว่าไฟกำลังไหม้ส่วนอื่นๆไปจนหมดแล้วเหลือแต่บริเวณส่วนท้องของนางที่มีคันสับเปลือจึงเอาเหลาเหล็กแทงเข้าไปยังบริเวณนั้นให้เนื้อแตกออกจากกันเพื่อจะให้ไฟลามไปทั่วกันจะได้เผาให้หมดคราวนี้สับเปลือคิดว่าต้องไหม้ทั้งหมดแน่จึงกลับไปยังที่อยู่ของตนเพื่อที่วันรุ่งขึ้นจะได้มาดับไฟและเก็บอัฐิในวันต่อมาสับเปลือก็ได้กลับมาที่เชิงตะกอนอีกครั้งและได้พบกับเรื่องอัศจรรย์ใจเกิดขึ้นคือมีเด็กทารกนอนอยู่บนเชิงตะกอนทั้งที่ร่างของมารดาที่สิ้นชีวิตได้ไหม้หมดแล้วแต่ทารกผู้นี้กลับรอดมาได้โดยปราศจากอันตรายมีเพียงรอยแผลที่หางตาเพราะโดนปลายเหลาเหล็กทิ่มแทงขณะอยู่บนกองเพลิงเท่านั้นสับเปลือจึงอุ้มทารกกลับไปยังบ้านของตระกูลเศรษฐีเมื่อท่านเศรษฐีและญาติได้เห็นว่าหลานยังมีชีวิตอยู่ก็ดีใจยิ่งนักมอบทรัพย์ให้สับเปลือเป็นการตอบแทนจากนั้นเศรษฐีได้ให้คนไปตามเหล่าพราหมณ์มาเพื่อทำนายชะตาชีวิตของหลานชายผู้รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์เมื่อเหล่าพราหมณ์มาถึงก็ทำนายว่าถ้าทารกนี้อยู่ครองเรือนหมู่ญาติตลอด7ชั่วเครือสกุลจะไม่ยากจนแต่ถ้าเขาออกบวชจะเป็นพระอรหันต์และมีภิกษุ500รูปเป็นลูกศิษย์พวกญาติจึงตั้งชื่อทารกน้อยนี้ว่าสังกิจจะเพราะหางตาของเด็กชายผู้นี้ถูกเหลาเหล็กเกี่ยวจนเป็นรอยแผลจากนั้นพวกญาติได้ช่วยกันเลี้ยงดูสังกิจจะเป็นอย่างดีจนเวลาต่อมาสังกิจจะได้เติบโตเป็นเด็กน้อยที่เฉลียวฉลาดและมีอายุได้7ปีเศรษฐีผู้เป็นตาก็ปรึกษากับเหล่าญาติในตระกูลว่าตระกูลของเราได้อุปถากพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธองค์มาเป็นเวลาหลายปีตอนนี้สังกิจจะก็เติบโตแล้วควรจะให้บวชเป็นสามเณรและศึกษาหาความรู้อยู่ในสำนักของพระสารีบุตรเถิดแต่อย่างไรก็ตามคิดว่าจะถามความสมัครใจของสังกิจจะก่อนพวกญาติก็เห็นดีด้วยในช่วงเวลานั้นเองสังกิจจะที่กำลังเล่นกับเพื่อนๆในวัยเดียวกันอยู่พวกเพื่อนๆพูดล้อสังกิจจะว่าสังกิจจะเจ้านี่มันหัวแข็งจริงๆรอดตายมาได้ยังไงขนาดเขาเผาแม่เธอบนกองไฟเธอยังไม่ยอมตายไปด้วยเลยสังกิจจะได้ฟังก็รู้สึกสลดสังเวชในการเกิดและต้องตายบ่อยๆจึงบอกพวกเพื่อนๆว่าถึงแม้ฉันจะรอดพ้นจากความตายมาได้สักวันหนึ่งก็ต้องตายอยู่ดีฉันจะขอเลือกออกบวชเพื่อแสวงหาทางที่ไม่ต้องตายอีกต่อไปดีกว่าแล้วสังกิจจะก็ไปบอกเศรษฐีผู้เป็นตาและญาติว่าจะขอออกบวชเศรษฐีผู้เป็นตาและเหล่าญาติในตระกูลก็ดีใจยิ่งนักที่สังกิจจะมีความคิดตรงกันจึงตกลงกันว่าจะพาสังกิจจะไปขอบวชกับพระสารีบุตรในวันต่อมาณพระเชตวันวิหารเมื่อเศรษฐีและเหล่าญาติได้ถวายภัตตาหารแก่ภิกษุทั้งหลายแล้วรอเวลาจนพวกท่านฉันภัตตาหารเป็นที่เรียบร้อยก็ได้เข้าไปนมัสการพระสารีบุตรและแจ้งท่านว่าข้าแต่พระเถระพวกข้าพเจ้าทั้งหลายมีความประสงค์ให้สังกิจจะกุมารได้บรรพชาเป็นสามเณรพระสารีบุตรได้ถามว่ากุมารนั้นได้พอใจในผ้ากาสาวพัสหรือไม่สังกิจจะจึงกล่าวว่าพระคุณเจ้าข้าพเจ้าพอใจในผ้ากาสาวพัสได้โปรดบรรพชาให้ข้าพเจ้าเถิดพระสารีบุตรจึงได้ให้เศรษฐีและเหล่าญาติของสังกิจจะเตรียมเครื่องบริขารและเตรียมการบรรพชาเมื่อวันบรรพชาสามเณรมาถึงเศรษฐีเหล่าญาติและสาธุชนทั้งหลายก็ได้พาสังกิจจะมาที่เชตวันวิหารอีกครั้งจัดเตรียมเครื่องบริขารและสถานที่ในบรรณศาลาสำหรับบรรพชาเป็นที่เรียบร้อยเมื่อพระสารีบุตรมาถึงสังกิจจะได้คุกเข่าพนมมือรับไตรสรณคมจากนั้นพระสารีบุตรได้สอนให้สังกิจจะรู้จักตะจะปัญจกะกรรมัฏฐานโดยการพิจารณาความไม่เที่ยงของสังขารเบื้องต้นโดยพิจารณาผมขนเล็บฟันและหนังว่าเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดาในขณะที่พระสารีบุตรกำลังปลงผมอยู่นั้นสังกิจจะ
ก็พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของสังขารทำใจหยุดนิ่งอยู่ภายในยกใจขึ้นสู่ไตรลักษณ์แล้วก็ได้บรรลุอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทันทีขณะที่ปรงผมเสร็จสังกิจจะกุมารครองผ้ากาสาวพัสเป็นสามเณรสังกิจจะโดยสมบูรณ์เหล่าญาติและสาธุชนทั้งหลายก็ก้มกราบด้วยความปิติยินดีในวันหนึ่งได้มีพระภิกษุ30รูปได้ร่ำเรียนวิปัสสนากรรมฐานจากพระพุทธองค์จนชำนาญแล้วปรารถนาจะเข้าไปบำเพ็ญสมณธรรมในราวป่าจึงเข้าไปกราบทูลลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรงเห็นด้วยพุทธญาณว่าภัยของพระภิกษุเหล่านี้จะเกิดจากชายชั่วคนหนึ่งหากภัยนั้นเกิดขึ้นภิกษุเหล่านั้นจะไม่สามารถบรรลุธรรมได้แต่ถ้ามีสามเณรสังกิจจะเดินทางไปด้วยก็จะช่วยป้องกันภัยนั้นได้จึงรับสั่งให้พระภิกษุทั้ง30รูปไปกราบลาพระสารีบุตรเถระก่อนเหล่าภิกษุทั้ง30รูปจึงได้ไปกราบลาพระสารีบุตรและกล่าวว่าพวกข้าพเจ้าจะไปบำเพ็ญสมณธรรมในป่าพระพุทธองค์จึงให้มากราบลาพระเถระขอรับพระสารีบุตรได้ฟังก็ทราบเหตุแห่งความในนั้นจึงคิดว่าการที่พระพุทธองค์ทรงส่งพระภิกษุเหล่านี้มาคงเห็นเหตุบางอย่างจึงตรวจดูด้วยญาณทัศน์ก็ได้ทราบแล้วจึงกล่าวว่าพวกท่านมีสามเณรคอยอุปถากหรือยังครั้นพวกภิกษุบอกว่ายังไม่มีพระสารีบุตรจึงบอกว่าถ้ายังไม่มีพวกท่านจงนำเอาสามเณรสังกิจจะเดินทางไปด้วยแต่เหล่าภิกษุกล่าวว่าถ้าสามเณรไปจะกังวลใจเปล่าๆเนื่องจากพวกเราปรารถนาจะเข้าไปประพฤติธรรมบำเพ็ญเพียรอยู่ในราวป่าคงไม่จำเป็นต้องให้สามเณรมาอุปถากพระสารีบุตรกล่าวเตือนว่าสามเณรนี้จะไม่ทำให้พวกท่านกังวลใจหรอกมีแต่เพราะอาศัยพวกท่านสามเณรจะเป็นกังวลมากกว่าแม้พระบรมศาสดาทรงหวังจะส่งสามเณรไปกับพวกท่านจึงทรงรับสั่งให้มาลาเราก่อนพวกท่านจงพาสามเณรไปด้วยเถิดพระภิกษุเห็นว่าพระเถระมีความปรารถนาดีก็ยินดีรับสามเณรไปด้วยจึงรวมเป็น31รูปจากนั้นได้อำลาพระสารีบุตรแล้วออกจาริกไปเหล่าภิกษุและสามเณรสังกิจจะได้เดินทางไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งพวกชาวบ้านเห็นพระภิกษุสงฆ์เดินธุดงค์ผ่านมาต่างก็มีจิตใจเลื่อมใสถวายอาหารบิณฑบาตโดยเคารพพร้อมกับไต่ถามว่าพระคุณเจ้าจะเดินธุดงค์ไปไหนเหล่าพระภิกษุจึงตอบว่ากำลังหาสถานที่สัปปายะเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมชาวบ้านจึงกราบนิมนต์ว่าถ้าอย่างนั้นขอนิมนต์พระคุณเจ้าอยู่จำพรรษาที่หมู่บ้านแห่งนี้เถิดพวกเราจะสมาทานศีล5และรักษาอุโบสถศีลเหล่าภิกษุทุกรูปเห็นโยมมีศรัทธาแรงกล้าจึงรับนิมนต์เพื่ออยู่จำพรรษาในวิหารใหม่ที่ชาวบ้านพากันทำถวายเมื่อได้สถานที่อยู่จำพรรษาแล้วทุกรูปต่างแยกย้ายกันเข้าจำพรรษาในที่เฉพาะของแต่ละรูปโดยจะไม่อยู่รวมกันแห่งละ2รูปแต่ละรูปเร่งความเพียรปฏิบัติมุ่งทำพระนิพพานให้แจ้งเพียงอย่างเดียวในวันปวารณาเข้าพรรษาภิกษุทั้งหลายก็ตั้งกติกาวัดไว้ว่าพวกเราเรียนพระกรรมฐานจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ยังทรงพระชนอยู่หากไม่ตั้งใจปฏิบัติธรรมพวกเราไม่อาจยังพระพุทธเจ้าทั้งหลายให้ยินดีได้อีกอย่างหนึ่งประตูอบายต้องคอยเปิดรับพวกเราเสมอเพราะฉะนั้นยกเว้นเวลาบิณฑบาตในตอนเช้าและเวลาบำรุงพระภิกษุในตอนเย็นในเวลาที่เหลือพวกเราจะไม่อยู่ในที่แห่งเดียวกัน2รูปแต่ถ้าพระภิกษุรูปใดอาพาธก็จงตีระฆังพวกเราจะไปหาท่านผู้นั้นเพื่อช่วยกันพยาบาลนอกจากนี้พวกเราจะไม่ประมาทและหมั่นทำพระกรรมฐานให้ต่อเนื่องจากนั้นมาพระภิกษุทุกรูปจึงอยู่ด้วยความไม่ประมาทหมั่นปฏิบัติพระกรรมฐานตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนในวันหนึ่งได้มีบุรุษเร่ร่อนเข็นใจคนหนึ่งเดิมนั้นชายผู้นี้เคยอาศัยอยู่ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งแต่ในหมู่บ้านนั้นเกิดภัยพิบัติจึงออกเดินทางเร่ร่อนเพื่อหวังจะไปขออาศัยอยู่กับลูกสาวที่ต่างเมืองชายเร่ร่อนเดินทางมาพบพระภิกษุสงฆ์กำลังเที่ยวไปบิณฑบาตในหมู่บ้านเมื่อได้ภัตตาหารมาแล้วก็มานั่งทำภัตตกิจอยู่ชายเร่ร่อนคนนั้นมองดูแล้วเกิดความคิดว่าเหล่าภิกษุเพิ่งกลับจากบิณฑบาตคงมีอาหารพอทำให้เราคลายหิวได้บ้างจึงเข้าไปนมัสการพระภิกษุรูปหนึ่งก็ได้สอบถามชายเร่ร่อนและได้รู้ว่าเขากำลังตกทุกข์ได้ยากหิวโหยยิ่งนักจึงเกิดความกรุณาบอกเขาว่าอุบาสกท่านหิวมากจงไปนำใบไม้มาเป็นภาชนะพวกเราจะแบ่งอาหารให้แล้วพระภิกษุแต่ละรูปก็ได้ตักอาหารที่ได้มาแบ่งให้ชายเร่ร่อนเข็นใจ
ชายเร่ร่อนเข็นใจกินข้าวเสร็จแล้วคิดว่าเราอุตส่าห์ทำงานตลอดทั้งวันก็ยังไม่ได้อาหารที่เลิศอย่างนี้เราจะไปที่อื่นให้ลำบากทำไมสู้อยู่กับภิกษุเหล่านี้ดีกว่าสบายกว่ากันเยอะจึงบอกพระภิกษุว่ากระผมอยากจะขออยู่ช่วยอุปถากและดูแลพระคุณเจ้าเหล่าภิกษุเห็นความตั้งใจดีของเขาจึงเมตตารับเขาไว้เมื่อชายเร่ร่อนได้มาอยู่กับพวกเหล่าภิกษุและสามเณรสังกิจจะก็ทำวัดปฏิบัติเป็นอย่างดีทำให้เหล่าภิกษุไว้วางใจเรื่อยมาแต่เมื่อเวลาผ่านไปได้2 เดือนชายเร่ร่อนก็เกิดคิดถึงลูกสาวและอยากไปหาลูกสาวขึ้นมาและคิดว่าถ้าเราบอกเหล่าภิกษุจะต้องไม่ให้เราไปเป็นแน่ถ้าอย่างนั้นเราแอบหนีไปซะเลยดีกว่าจึงแอบหนีไปโดยไม่บอกลาผู้ใดโดยหารู้ไม่ว่าการแอบหนีไปครั้งนี้เขากำลังจะนำภัยพิบัติใหญ่หลวงมาสู่เหล่าภิกษุสงฆ์ชายเร่ร่อนออกเดินทางไปและต้องผ่านป่าทึบแห่งหนึ่งเป็นแหล่งซ่องสุมของโจรป่ากลุ่มใหญ่ถึง500 คนในวันนั้นเองพวกโจรป่ากำลังทำการบูชาเทพเจ้าอยู่และกล่าวบนบานเทพเจ้าว่าถ้ามีผู้ใดผ่านมาในวันนี้ก็จะจับผู้นั้นบูชายันทำพลีกรรมแด่เทพเจ้าเมื่อกล่าวเสร็จหัวหน้าโจรป่าก็ได้พาลูกน้องซุ่มอยู่มองหาผู้เคราะห์ร้ายที่จะโดนจับมาบูชาเทพเจ้าในวันนี้เมื่อมองไปเห็นชายเร่ร่อนกำลังเดินผ่านเข้ามาหัวหน้าโจรก็ยิ้มกริ่มเลยค่ะได้เหยื่อแล้ววันนี้เสร็จโจรจึงได้ส่งสัญญาณให้ลูกน้องจับชายเร่ร่อนเอาไว้เมื่อจับตัวชายเร่ร่อนได้แล้วกลุ่มโจรก็ได้พาชายคนนั้นกลับไปที่พักและตั้งพิธีพลีกรรมต่อเทพเจ้าทันทีพวกเหล่าลูกน้องโจรก็แยกย้ายไปเตรียมการบูชายันกลุ่มหนึ่งเหลาไม้หลาวแหลมกลุ่มหนึ่งก่อกองไฟกลุ่มหนึ่งเตรียมแท่นพิธีชายเร่ร่อนที่โดนจับตัวมาก็เลิกลักเลยค่ะร้องถามโจรไปว่านายท่านพวกท่านกำลังจะย่างเนื้อกันหรอเห็นเหลาไม้และก่อกองไฟพร้อมเชียวพวกโจรได้ยินก็หัวเราะขบขันเป็นอย่างมากหัวหน้าโจรก็ได้บอกว่านี่เจ้าคิดว่าพวกข้าจะย่างเนื้อให้เจ้ากินอย่างนั้นหรือข้าจะเอาตัวเจ้านั่นแหละย่างบูชายันถวายแก่เทพเจ้าของข้าชายเร่ร่อนได้ฟังก็กลัวตายสุดขีดสมองหมุนติ้วพยายามคิดหาทางเอาตัวรอดจึงร้องบอกโจรไปว่านายท่านข้าพเจ้าเป็นคนเร่ร่อนเที่ยวขอของเหลือจากคนผู้อื่นกินถ้าเอาค่าบูชายันก็คงไม่เหมาะหรอกไม่ไกลจากที่นี่มีภิกษุตั้ง31 รูปอาศัยอยู่ภิกษุเหล่านั้นล้วนมาจากตระกูลใหญ่ๆหรือไม่ก็วงกษัตริย์ถ้าจะทำพลีกรรมท่านก็ควรจะเอาพวกพระภิกษุผู้ทรงศีลเหล่านั้นเถิดเทพของท่านน่าจะพอใจมากกว่าแม้ชายเร่ร่อนไม่สำนึกบุญคุณของเหล่าภิกษุแถมยังจะชี้ช่องให้โจรไปฆ่าพวกท่านเพื่อเอาตัวรอดอีกนะคะพวกโจรได้ฟังก็คิดว่าเจ้าคนเร่ร่อนนี่พูดถูกเทพเจ้าน่าจะพอใจกับเหล่าภิกษุมากกว่าจึงบังคับให้ชายเร่ร่อนนำทางไปหาภิกษุเหล่านั้นเมื่อมาถึงที่อยู่ของเหล่าภิกษุพวกโจรก็ไม่ได้เห็นพระภิกษุแม้แต่รูปเดียวจึงตะคอกถามชายเร่ร่อนว่าไหนล่ะพระภิกษุหลอกข้าหรือเปล่าชายเร่ร่อนลนลานจึงรีบบอกว่าพวกภิกษุแยกย้ายกันไปบำเพ็ญสมณธรรมไม่อยู่ร่วมกันโดยไม่มีเหตุจำเป็นข้ารู้วิธีเรียกพวกเขาให้มาประชุมกันว่าแล้วชายเร่ร่อนจึงรีบตีระฆังเหล่าภิกษุที่กำลังปฏิบัติสมณธรรมอยู่นั้นได้ยินเสียงระฆังจึงคิดว่ามีผู้ตีระฆังผิดเวลาคงมีเหตุด่วนหรือมีภิกษุรูปใดอาพาธเป็นแน่จึงไปรวมกันณจุดที่เคยตกลงกันไว้เมื่อเหล่าภิกษุมาครบทุกรูปก็ไม่พบว่าภิกษุรูปใดอาพาธและมีคนกลุ่มหนึ่งยืนอยู่จึงถามพวกโจรว่าพวกท่านตีระฆังด้วยเหตุอันใดหัวหน้าโจรจึงบอกความประสงค์ว่าพวกข้าพเจ้าบนบานเทพเจ้าประจำป่าไว้ต้องการพระภิกษุรูปหนึ่งเพื่อนำไปทำพลีกรรมแด่เทพเจ้าพวกท่านต้องส่งตัวแทนของพระภิกษุมารูปหนึ่งภิกษุที่อาวุโสสูงสุดในที่นั้นจึงกล่าวกับเหล่าภิกษุคนอื่นว่าณที่นี้กระผมมีอาวุโสสูงสุดจะขอไปเองพวกท่านจงบำเพ็ญสมณธรรมอยู่เถิดภิกษุที่อาวุโสน้อยที่สุดในนั้นจึงกล่าวกับเหล่าภิกษุคนอื่นว่าธรรมดากิจของพี่ย่อมเป็นภาระของน้องกระผมขอไปเองพวกท่านจงบำเพ็ญสมณธรรมอยู่เถิดฝ่ายภิกษุที่เหลือต่างก็พูดเหมือนกันว่าขอให้ตนเองได้เสียสละไปเองให้ภิกษุรูปอื่นๆได้อยู่ซึ่งภิกษุทั้ง30 รูปยังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ยังไม่มีใครหมดกิเลสมีความกลัวอยู่ในอารมณ์แต่ก็ยังยอมเสียสละชีวิตเพื่อพระภิกษุที่เหลือฝ่ายสามเณรสังกิจจะได้เห็นเหตุการณ์ก็กล่าวขึ้นว่าพวกท่านหยุดเถิดขอรับกระผมจะสละชีวิตเพื่อพวกท่านเองเหล่าภิกษุต่างก็รีบห้ามสามเณรสังกิจจะกันเป็นการใหญ่และกล่าวห้ามว่าสามเณรเราทั้งหมดแม้จะถูกฆ่ารวมกัน
ก็จะไม่ยอมสละเธอผู้เดียวและพระสารีบุตรท่านก็ได้ให้เธอเดินทางมากับพวกเราไม่สามารถรับคำตำหนิได้ว่าส่งเธอให้โจรฆ่าทิ้งเสียเพื่อเสียสละสามเณรสังกิจจะจึงบอกเหล่าภิกษุว่าท่านทั้งหลายขอรับการที่พระพุทธองค์ทรงส่งพวกท่านไปอำลาพระสารีบุตรพระอุปชาของกระผมและการที่ท่านพระสารีบุตรส่งกระผมมากับพวกท่านผู้ทรงคุณทั้งสองได้ทรงเล็งเห็นเหตุนี้ล่วงหน้าแล้วจึงส่งกระผมมาขอพวกท่านจงหยุดเถิดกระผมนี่แหละจะไปเองหลังจากเหล่าภิกษุได้ฟังถ้อยคำที่กล่าวอย่างองอาจและมีเหตุมีผลของสามเณรสังกิจจะทำให้พระภิกษุทุกรูปได้พิจารณาก็เห็นเหตุจริงตามที่สามเณรพูดจากนั้นสามเณรสังกิจจะได้ก้มกราบขอขมาพระภิกษุทั้ง30รูปหากได้ผิดพลาดหรือล่วงเกินสิ่งใดไปแล้วก็ออกเดินนำพวกโจรไปโดยไม่รู้สึกหวั่นไหวต่อมรณะภัยแม้แต่เพียงนิดเดียวความสลดใจอย่างใหญ่หลวงได้เกิดขึ้นแก่ภิกษุทั้ง30รูปผู้เป็นปุถุชนกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวด้วยความสงสารสามเณรน้อยที่ต้องมาพบเหตุการณ์เช่นนี้พระภิกษุผู้อาวุโสสูงสุดได้รีบร้องขอกับหัวหน้าโจรทั้งน้ำตาว่าถ้าหากจะเตรียมการบูชายันขอให้แยกสามเณรให้อยู่ในอีกที่ก่อนเถิดหากสามเณรเห็นว่าพวกท่านเหลาไม้ก่อกองไฟอาจจะเกิดความกลัวเนื่องจากสามเณรยังเด็กนักเมื่อพวกโจรพาสามเณรสังกิจจะไปถึงที่อยู่ของพวกโจรแล้วได้พาไปพักไว้ในที่แห่งหนึ่งก่อนแล้วจึงไปเตรียมสถานที่บูชายันในอีกที่แห่งหนึ่งฝ่ายสามเณรสังกิจจะก็ไม่ได้หวาดกลัวอันใดนั่งเข้าฌานสงบนิ่งไม่ไหวติ่งส่วนพวกโจรเมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จหัวหน้าโจรได้ชักดาบเดินเข้าไปหาสามเณรเงื้อดาบขึ้นแล้วฟันฉับลงที่คอสามเณรสังกิจจะทันทีแต่ทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นดาบได้งอพับเป็นรูปโค้งทำให้หัวหน้าโจรป่าตกตะลึงเป็นอย่างมากแต่ก็ยังพยายามที่จะคิดเข้าข้างตัวเองว่าเราคงฟันพลาดไปเองถูกหินหรืออะไรสักอย่างจึงดักดาบให้ตรงแล้วตรงเข้าฟันซ้ำอีกทีนี้ดาบได้ม้วนงอลงมาอีกครั้งหัวหน้าโจรป่าได้เห็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองก็เกิดความหวั่นไหวคิดว่าเมื่อก่อนดาบของเราใช้ตัดแม้แต่หินหรือตอไม้ใหญ่ได้อย่างง่ายดายแต่คราวนี้ดาบของเราม้วนงอยังกับใบตาลม้วนดาบนี้แม้ไม่มีจิตยังไม่กล้าทำร้ายสามเณรเราเป็นคนแท้ๆแต่กลับไม่รู้คุณของสามเณรเมื่อคิดดังนั้นหัวหน้าโจรป่าจึงทิ้งดาบลงบนพื้นคุกเข่าลงแทบเท้าของสามเณรสังกิจจะแล้วกล่าวว่าสามเณรพวกเราเป็นโจรในป่ามานานคนมากมายเห็นพวกเราเดินมาแต่ไกลยังกลัวจนตัวสั่นแต่ท่านไม่มีความกลัวแม้เพียงนิดเดียวใบหน้าของท่านกลับผ่องใสยิ่งนักเป็นเพราะอะไรหนอสามเณรสังกิจจะจึงกล่าวว่าเป็นธรรมดาของผู้ที่หมดกิเลสแล้วย่อมไม่มีความหวาดกลัวขึ้นชื่อว่าร่างกายเป็นเหมือนภาระหนักที่ต้องคอยดูแลพระอรหันต์ทั้งหลายเห็นว่าเมื่อร่างกายแตกสลายไปทุกทางใจย่อมไม่มีความหวาดกลัวเลยหัวหน้าโจรป่าได้ฟังสามเณรสังกิจจะจึงหันไปถามลูกน้องว่าพวกเจ้าจะทำยังไงต่อไปพวกลูกน้องก็บอกว่าแล้วแต่ท่านหัวหน้าเถอะหัวหน้าโจรจึงได้นำลูกน้องทั้งหมดกราบขอบรรพชากับสามเณรสังกิจจะสามเณรสังกิจจะจึงได้ใช้คมดาบตัดผมของหัวหน้าโจรตัดชายผ้าที่โจรใช้ข่มออกรองผ้ากาสายะแล้วให้พวกโจรทั้งหมดบวชเป็นสามเณรให้รับศีล10ทุกคนเมื่อพวกโจรบรรพชาเป็นสามเณรแล้วสามเณรสังกิจจะคิดว่าบริเวณนี้เป็นที่ไม่ปลอดภัยสำหรับสามเณรใหม่ควรนำพวกเขากลับไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์แต่สามเณรสังกิจจะก็ได้หวนระลึกถึงเหล่าภิกษุทั้ง30รูปว่าควรแวะไปเยี่ยมเยียนพวกท่านเสียก่อนเพราะพวกท่านเหล่านั้นไม่อาจทราบได้ว่าสามเณรสังกิจจะถูกโจรนั้นฆ่าเสียแล้วหรือยังอาจจะเป็นเหตุให้ไม่สามารถทำกรรมฐานได้ด้วยจิตพะวงจึงนำเหล่าสามเณรทั้ง500ที่บวชแล้วไปหาเหล่าภิกษุได้เห็นสามเณรสังกิจจะกลับมาก็ดีใจอย่างมากที่สามเณรสังกิจจะยังมีชีวิตอยู่และเมื่อทราบเรื่องทั้งหมดภิกษุทุกรูปก็เบาใจเหมือนยกภูเขาออกจากอกและก่อนจะจากไปสามเณรสังกิจจะก็ได้บอกให้เหล่าภิกษุทุกรูปอย่าได้ประมาทให้ตั้งใจเร่งบำเพ็ญสมณธรรมอย่างเต็มที่จากนั้นก็กล่าวลาเพื่อเดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ต่อไปเมื่อสามเณรสังกิจจะนำสามเณรใหม่500รูปไปถึงยังณพิเชตวันวิหารก็ได้เข้าไปกราบนมัสการพระสารีบุตรเถระผู้เป็นพระอุปชฌาจารย์พระสารีบุตรถามว่าสังกิจจะเธอได้ลูกศิษย์มาหรือสามเณรสังกิจจะจึงตอบรับ
แล้วก็เล่าเรื่องราวให้พระสารีบุตรทราบทุกอย่าง พระสารีบุตรแนะนำว่าสังกิจจะเธอจงพาสามเณรเหล่านี้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเถิดสามเณรสังกิจจะจึงพาสามเณรใหม่ทั้ง500รูปไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามว่าสังกิจจะเธอได้ลูกศิษย์มาหรือสามเณรจึงกราบทูลให้ทรงทราบพระพุทธเจ้าได้ตรัสสนทนากับสามเณรใหม่ทั้ง500รูปพร้อมทั้งทรงแสดงธรรมเนื้อหาโดยสรุปว่าการที่พวกท่านตั้งอยู่ในศีลมีชีวิตอยู่แม้วันเดียวในบัดนี้ประเสริฐกว่าการเป็นโจรตั้ง100ปีก็ผู้ใดทุศีลมีจิตไม่ตั้งมั่นแม้มีชีวิตอยู่ตั้ง100ปีความเป็นอยู่วันเดียวของผู้มีศีลมีฌานประเสริฐกว่าในเวลาจบพระธรรมเทศนาสามเณรใหม่ทั้ง500รูปได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาเป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวของสามเณรสังกิจจะผู้ปราบโจร500ให้ยอมสยบหากมีความคิดเห็นหรือรู้สึกยังไงคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เทพด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ